สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกระมังครับผมเป็นกระมังเล็กนะครับจะนำตัวนี้มาใช้งานกันทำเป็นลักษณะของกระเช้าหิ้วใช้ในครัวเรือนกันครับผมเป็นกระมังพลาสติกกับเนื้อค่อนข้างดีนะครับผมโอเคก็ติดตามชมกันครับจากคลิปนาหนุ่ยคุยขยะครับผม